ดี๋ยวฉันจะทำเป็นหน้าเดียว HTML ให้นะเฮ้ยสุดยอดครับเดี๋ยวฉันจะส่งสรุปฉบับละเอียดไปยังบัญชีคุณเชื่อมต่อเฮ้ยสุดยอดกำลังทำอินโฟกราฟิกโทนชมพูซากุระให้อ่านง่ายแต่ควรมีวิดีโออยู่ในไทม์ไลน์โอเคครับเมสจะส่งสรุปข่าวให้คุณทุกวันบน Telegram เรียบร้อยแล้วระบบสุดยอดครับมันสามารถเชื่อมต่อเอเจนต์หลังบ้านคุณได้เรามาถึงในยุคที่ทุกอย่างเนี่ยก็เข้าใกล้กับความเป็นแบบจาวิสขึ้นไปทุกขณะนะครับปกติคุณเองจะพิมพ์แชทหรือจะสั่งงาน AI คุณก็ใช้วิธีการพิมพ์เอาถูกไหมครับจะไวป์โค้ดแต่ผมเองมีตัวที่เรียกว่าตัว STT ปกติTTS ก็คือพิมพ์ไปแล้วจะกลายเป็นเสียงเสียงพงเสียงภาคอะไรเงี้ยเราสามารถใช้ Speed to Text ได้ก็คือสมมตินะผมใช้แบบนี้เราก็พิมพ์เอาถูกไหมแต่หลังๆมาเนี่ยไวป์โค้ดแล้วก็ขี้เกียจพิมพ์เราจะพูดให้มันฟังเลยเรามีไมล์สักอันหนึ่งตัวอย่างเช่นกดตรงเนี้ยปุ๊บช่วยสร้างเว็บไซต์ให้ผมหน่อยเว็บไซต์หน้าเดียวที่เกี่ยวกับร้านกาแฟนี่เห็นไหมช่วยสร้างเว็บไซต์หน่อยเว็บไซต์หน้าเดียวที่เกี่ยวกับกาแฟถือว่าโอเคเลยเบื้องหลังมันคือเอนจินตัวนี้ฮะที่ผมใช้อยู่มีคนทำแจกฟรีด้วยมันชื่อ Whisper เขาทำมาแจกแล้วก็ถือว่าดีมากๆเลยขอบคุณเขาด้วยนะแต่ว่าคุณสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ที่ ChatGPT นะเว็บไซต์ก็ได้ในแอปก็ได้นะครับตรงนี้ปุ่มนี้นี่ปุ่มนี้มันโผล่เข้ามาเขาเรียกว่าปุ่มที่เป็น Instant สร้างเว็บไซต์ให้หน่อยเกี่ยวกับร้านกาแฟเว็บไซต์หน้าเดียวสีโทนครีมมิ้นท์เห็นไหมฮะมันก็จะประมวลผลนี่เกี่ยวกับการก็หน้าเดียวอุ้ยสุดยอดนะเห็นไหมคือพวกนี้มันมีเบื้องหลัง Engine ที่เป็นตัว AI ประมวลผลฟังเราแล้วก็วิเคราะห์ว่าเขาพูดเรื่องอะไรเขาจะไปหาข้อมูลที่มันแบบเก็บข้อมูลมาในคลังของเขาที่เป็นคำเทศไทยประมวลผลให้ออกมาแบบนี้ถือว่าเขาใช้ตัวเนี้ยในการช่วยให้สื่อสารคุณมากขึ้นซึ่งมันก็ไม่ว้าวมากฮะมันก็คือแค่พิมพ์แล้วก็กดแต่สิ่งหนึ่งที่ว้าวมากๆเลยก็คือว่าตัวนี้ฮะเมื่อก่อนมันใช้แยกกันเนาะ ChatGPT App กับตัว Codex App เนี่ยตัวนี้มันรวมกันแล้วนะครับตรงนี้ไซด์บาร์คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเอาตรงไหนเห็นไหม Codex หรือ ChatGPT กด Codex ปั๊บตรงนี้หายไปเมื่อคุณใช้ตัว ChatGPT เนี่ยเมื่อก่อนมันเขียนว่า ChatGPT Work ตอนนี้มันแบ่งเป็น2แท็บให้ Chat กับ Work ไม่รู้ว่า Work ทำมาเพื่ออะไรสงสัยทำเรียนแบบเขาอะเรียนแบบคลอสโคเวิร์กจัดการในไฟล์ฮะซึ่งผมคิดว่าถ้าใช้โคเด็กก็จบแล้วนะมันจัดการในไฟล์ได้เหมือนกันนะเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาเนี่ยปุ๊บ choose project เลือกโฟลเดอร์ขึ้นผมลองเทสแล้วก็คือว่าใช้งานตรงเนี้ยที่เป็น voice ตรงเนี้ยปุ่มเนี้ยมันจะออกเป็นแท็บใหม่ให้เป็นแท็บที่เกี่ยวข้องกับ voice ให้ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกับตัวโฟลเดอร์เลยคุณก็เลือกโฟลเดอร์ไปมันก็ไม่ได้ช่วยใช้งานในตัวโฟลเดอร์เลยคือปกติเวลาเราใช้งานที่เกี่ยวกับพวกโคเด็กใช่ไหมเราต้องสร้างโปรเจกต์ก่อนเนาะ new ก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่คือเลือกโฟลเดอร์ใหม่ให้เขาเขียนโค้ดในนี้ประมาณนี้หรือคุณใช้ตัว GPT Work เนี่ยคุณก็ต้องเลือกโฟลเดอร์ให้เพราะเขาสามารถทำงานเอกสารต่างๆให้คุณได้แชทก็คือแชทธรรมดาไม่มีอะไรมากนะแต่สิ่งหนึ่งที่ให้มาก็คือว่าตัวนี้ฮะกดแล้วก็พูดมันจะแตกต่างกันตรงนี้คือมันแค่ดึงแค่ text เข้ามาแล้วก็พิมพ์กด enter เข้าไปแต่ตรงเนี้ยมันสื่อสารได้เลยมันมีมานานแล้วนะครับในแอปพลิเคชันมือถือของเราเนี่ยก็มีเหมือนกันมันก็ตอบโต้กันได้แต่ตอนนี้มันอัปเกรดขึ้นมาดีมากๆเลยโปรดักต์เขาใช้ว่า GPT Voice แต่เบื้องหลังเขาใช้เป็นตัวโมเดลที่ชื่อว่า GPT Live GPT Live มันทำงานคู่กับโมเดลที่เป็นโมเดลพวกประมวลผลพวกสมองคิดวิเคราะห์ตอนนี้เขามีตัว 5.6 เนาะแต่เขาใช้ 5.5 อยู่เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อเราคุยกันเนี่ยเขาทดสอบดูปุ๊บเนี่ยเราก็คิดแล้วก็ประมวลผลให้แล้วก็ text to speech เราพูดไปถูกไหมแล้ว STT ก็คือ speed to text ก็คือพูดแล้วจะออกเป็น text มันจะรับเฉพาะ text เท่านั้น GPT 5.5 เนี่ยเขาจะรับ text เท่านั้นเขาก็รับตรงนี้มาแล้วก็จะส่งแปลงออกไปเป็น text to speech ให้ตรงนี้ AI นี่พูดนี่ AI นะสีฟ้าๆเนี่ยจากนั้นก็พูดอีกแล้วก็พูดอีกเขาก็แปลงอีกเป็นการวนลูปไปอย่างเงี้ยทำให้ช้ามากเลยฮะการตอบกลับไม่ไหลลื่นมีช่วงหยุดนานเนี่ยหยุดแล้วก็ตอบทำให้การพูดเนี่ยไม่ค่อยไหลต่อมาเขาก็พัฒนาเป็นโมเดลผลัดกันสนทนาเอาโมเดลเสียงกับโมเดลที่เป็นคิดวิเคราะห์เนี่ยมารวมกันมันก็ยังมีความช้าอยู่เร็วขึ้นเล็กน้อยมันตอบโต้กันแต่ว่ามันตอบโต้เหมือนกับเป็น walkie talkie ตอบโต้ปั๊บแล้วก็คิดหยุดคือไม่สามารถมาแทรกได้ระหว่างกลางตัวอย่างเช่นนะเงียบไป
แล้วมาใหม่ I'm doing well. What's on your mind today? แล้วก็พูดต่อ I'm good. What are the คือต้องรอให้มันพูดจบก่อน เราไม่สามารถไปอินเตอร์รับหรือว่าไปแทรกมันได้นะครับก็ถือว่าดีกว่าอันเดิมทีนี้แนวทางใหม่ของเขาเนี่ยเขาใช้ GPT Lite นะเป็นโมเดล GPT Lite เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นกระบอกเสียงก็ว่าได้อะเขาทำงานร่วมกันเป็นทีมเลยมันจะเป็นแค่2แท็บก็คือ User กับ GPT Lite สังเกตว่าเขาจะไม่แบ่งกันแบบนี้อันนี้แบ่งกันค่อยพูดสลับกันแต่เขาจะทำงานคู่ขนานกันไปเลยเขาทำงานซับซ้อนมากขึ้นโดยส่งต่องานนั้นกับโมเดลอื่นอย่าง GPT 5.5 ประมวลผลแทนแล้วก็พูดตอบโต้กันได้ไม่ต้องรอให้ประมวลผลก่อนแล้วก็ตอบโต้ Hey chat, how are you doing? Doing all right? I'm good. One of those actually. Yeah. What's a good trail? เห็นไหมมันดูนุ่มๆเหมือนกับเป็นคนคุยกันแบบธรรมชาติมากขึ้นเขาก็พัฒนาให้แบบลึกซึ้งมากขึ้นเขาไม่เพียงแค่ตอบโต้เท่านั้นเขาใช้โมเดลเบื้องหลังมารวมกันด้วยไง GPT Lite ตอบโต้อย่างธรรมชาติในขณะที่ 5.5 เนี่ยทำหน้าที่ค้นหาข้อมูลให้ลองฟังดูนะ Hi, Cozy. Oh, nice. Is there a place around here I can? Checking. If you're still Strawberry Hill, Art Sky is กระบวนการคุยเนี่ยมันต่อเนื่องจังหวะจากโคลนมีการพูดแทรกปั๊บเขาก็หยุดฟังเราแล้วก็คุยต่อ แล้วเขาก็เองก็ไปคุยกับตัว GPT 5.5 ที่เป็นสมองรอสักครู่นะครับแล้วตอบโต้รับทำให้การสร้างสรรค์ผลงานของเขาออกมาอย่างดียอดเยี่ยมเลยเข้าไปโหลดที่ตัว Codex F เมื่อก่อนน่ะมันแยกกันตัว Codex แต่ตอนนี้เขาใช้ด้วยกันเพราะว่ามันแยกกันทำไมในเมื่อมันก็ฟังก์ชันมันก็เหมือนกันเขาก็เลย copy Claude ไง Claude เขามีอันเดียวมีแชทมีโคเวิร์กแล้วก็จะมีพอดโค้ดเขาก็เลยโมเดลเนี้ยคนก็คุ้นชินมาแล้วเขาก็เลยแบบปรับมารวมกันก็ใช้คำว่า GPT ก็มี Codex ใส่ไปด้วยนะครับข้อดีคือเราสามารถทำงานได้ครบจบที่แอปเดียวนะครับผมลองล็อกอิน Account ฟรีมาให้มันไม่โผล่มาให้นะ Account Go ก็ไม่โชว์นะครับผมล็อกอินที่เป็น Account Plus ที่สามารถใช้งาน Codex ได้นะครับคุณใช้งาน Voice มันจะไปหน้า Voice ไม่จำเป็นต้องไปเปิดโฟลเดอร์ก่อนเหมือนกับที่ตัวทำโปรเจกต์เขียนโค้ดนะครับเพราะว่ามันสามารถเข้าถึงไฟล์ต่างๆได้หมดเลยแค่คุณชี้เป้าให้เขา Can you do me a favor อย่าเอาไทยว่ะคุณพูดภาษาไทยได้ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะลองพูดแล้วก็ลองอินเตอร์รับมันนะโดยการที่ผมไปพูดแทรกนี่คือสิ่งที่มันแตกต่างจากเมื่อก่อนสวัสดีครับผมอยากให้คุณช่วยเหลือผมหน่อยช่วยดูไฟล์ในเดสก์ท็อปให้หน่อยว่ามีรูปภาพอะไรบ้างขอโทษครับขออนุญาตแทรกหน่อยครับผมอยากให้คุณช่วยสร้างโฟลเดอร์ในเดสก์ท็อปให้หน่อยตอนนี้ผมกำลังเปิดเดสก์ท็อปอยู่ผมมีไฟล์ต่างๆในโฟลเดอร์นี้นะครับอยากให้คุณเนี่ยสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Monday 12345 ในโฟลเดอร์ day 1 2เรียบร้อย สุดยอดครับใช่ไหมฮะนี่เรียลไทม์นะ Monday มาโผล่ไปแล้วอันนี้คือเบสิกที่เราสามารถจัดการได้เหมือนกับพวก Cowork หรือว่า GPT Work หรือว่า Codex มันสามารถสร้างโฟลเดอร์ทำไฟล์ให้อยู่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันทำงานเรียลไทม์แล้วแต่ที่ผมว้าวมากก็คือนี่ฮะมันสามารถแกะคำได้ดีมากๆนะผมพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาไทยมันก็แกะคำได้แบบดีมากๆเลยเพราะมันมีการประมวลผลตัวเนี้ย GPT Live ตัวนี้ประมวลผลแล้วก็เราสามารถถามมันลึกๆแบบเข้าไปได้หรือให้มันเขียนโค้ดตรงนี้ได้เลยอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือว่ามันจะตามเราไปทุกหน้าได้คุณเปิดไฟล์ที่อื่นปั๊บมันจะโผล่มาให้คุณก็ลากเขามาได้เปิดไอ้พวกเนี้ยเข้าไปแล้วก็พาเข้าไปด้วยแล้วเขาสามารถเห็นว่าคุณเปิดหน้าอะไรอยู่อยากให้คุณเปิดหน้า Google หน่อยแล้วลองหาเกี่ยวกับบุฟเฟ่แซลมอนในกรุงเทพหน่อย ครับทราบเดี๋ยวจะเปิดตัวเลือกแซลมอน คุณช่วยหาวิธีการทำผัดไทยให้หน่อยใน Google เปิดหน้า Google ในเบราว์เซอร์ให้ผมหน่อยแล้วคุณเองก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำผัดไทยนะฮะเขาเองมีเบราว์เซอร์ในตัวเขาเองก็เปิดเบราว์เซอร์ในตัวได้ตรงนี้คุณสามารถเปิดเบราว์เซอร์ภายนอกให้ได้ไหมตอนนี้สั่งการเขาได้ เปิดหน้า store ของส่วนขยาย อ๋อโอเคเห็นไหมเพิ่มส่วนขยายเดี๋ยวผมจะลองสั่งเขาอีกทีหนึ่งผมเชื่อมต่อแล้วครับเปิดให้หน่อยครับ และค้นหา เห็นไหมฮะเขาก็จะเปิดหน้าตรงนี้ให้เราคุณสามารถเอาข้อมูลพวกนี้เอาไปใส่ใน Google Doc ให้ผมได้ไหม จะดูในส่วนให้เห็น โอ้โหมาแล้วนี่โอ้ ชื่อวิธี สุดยอดนะครับ คุณช่วยสรุปเป็นอินโฟกราฟิกให้ผมหน่อยเป็นรูปภาพนะเขาเนี่ยเชี่ยวชาญด้านรูปภาพอยู่แล้วก็คือ GPT Image คุณใช้งานเขาทำรูปภาพได้อยู่แล้วนี่ฮะแชทให้แล้วก็คือทุกอย่างที่เขาแชทเนี่ยก็จะคุยตรงนี้รวบรวมมาให้คุณตรงนี้อยู่แล้วนะแล้วทางขวามือก็จะมีพวกข้อมูลที่เราเคยสั่งเขาไว้พวกเบราว์เซอร์ต่างๆแล้วก็มีลิงก์ของ Google Doc ตรงนี้มีโฟลเดอร์เก็บข้อมูลให้ วันนี้อินโฟกราฟิกตรวจแล้วว่ากำลัง นี่
แช่เส้นจันทร์ด้วยแล้วฟอนต์เขาก็ดีมากๆนะ และโครมต้องการให้ ผมมีไฟล์แผนงานในการไปเที่ยวญี่ปุ่น 7 วัน ผมมีอยู่ 5 ไฟล์ครับที่เป็นด็อกิเมนต์มีบัดเจ็ตอันนี้ภาพรวมเนาะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง แล้วก็มีก็ประมาณไปเที่ยวตั๋วเครื่องบินเที่ยวบินด้วยว่าวันไหนกลับวันไหนคู่มือว่าต้องไปที่ไหนต่อยังไงรถไฟเช็คลิสต์จากกระเป๋าข้อมูลฉุกเฉินนี่ผมจะให้เขาเนี่ยลองไปสรุปตารางนี้ให้หน่อยนะครับแล้วก็ลองมาทำเป็นแบบข้อมูลต่างๆให้นะครับจะให้เขาลองจัดการไฟล์ให้ผมกำลังเปิดข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับในไฟล์ที่อยู่ในเดสก์ท็อปชื่อว่า Japan ข้างในจะมีตัว5 ไฟล์อยู่คุณเห็นไหมขอเช็คโฟลเดอร์Japanให้หน่อยครับฉันจะดูทั้งหน้าจอและโฟลเดอร์บนเดสก์ชื่อJapanให้ครับเห็นครับในโฟลเดอร์Japanบนเดสก์ท็อปมีไฟล์อยู่5 ไฟล์เป็นเอกสาร Word ครับภาพรวมทริป7 วันงบประมาณเที่ยวบินและโรงแรมคู่มือเดิน โอเคครับโอเคผมอยากให้คุณช่วยสรุปเป็นข้อความหน่อยว่ามีอะไรบ้างสั้นๆว่ามันพูดถึงเรื่องอะไรนะให้ผมเข้าใจหน่อยรับทราบครับกำลังสรุปให้เลยเดี๋ยวฉันจะอ่านเอกสารทั้ง5 ไฟล์ในโฟลเดอร์ Japan แล้วสรุปสั้นๆว่าแต่ละไฟล์เกี่ยวกับอะไรให้ครับทั้ง5 ไฟล์เป็นชุดแผนเที่ยวญี่ปุ่น7 วันสำหรับ2 คนครับโดยเป็นข้อมูลตัวอย่างมีแผนเที่ยวโตเกียวฟูจิเกียวโตและพร้อมกิจกรรมรับงบประมาณตั้งไว้ 40,000 เยนเดินทางปิ้งรายอยากให้คุณทำเป็นรายละเอียดมีบุลเลตนะครับให้ผมหน่อยแล้วก็ส่งเมลไปให้กับผู้ร่วมทริปด้วยรับทราบเดี๋ยวผมจะทำสรุปให้เลยตอนนี้คุณสามารถเชื่อมต่ออีเมลผมได้ไหมขอเช็คให้ครับฉันจะเช็คว่าบัญชี Gmail เชื่อมต่อกับ Codex พร้อมใช้งานแล้วหรือยังช่วยส่งข้อมูลนี้มาที่อีเมลผมหน่อยได้เลยครับตอนนี้เชื่อมต่อ Gmail เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวฉันจะส่งสรุปฉบับละเอียดไปยังบัญชีคุณเชื่อมต่ออะไรผมจะลองดูสิเฮ้ยสุดยอดนี่ครับโอ้โหทำการส่งอีเมลมาให้ผมพร้อมเลยเป็นสรุปทริปเส้นทางหลักตึ๊ดโอ้โหมีทุกอย่างเลยสุดยอดมากครับฮัลโหลยินดีครับผมยังอยู่ครับผมอยากให้คุณช่วยสรุปแบบนี้เป็นอินโฟกราฟิกให้ดูง่ายๆหน่อยในการท่องเที่ยวนะเอาเป็นโทนสีสดใสสีชมพูเหมือนกับเป็นดอกซากุระหน่อยเบาๆให้ผมหน่อยแล้วส่งมาให้ผมทางอีเมลด้วยได้ครับรับทราบเดี๋ยวจะทำตามที่ขอเลยครับกำลังทำอินโฟกราฟิกโทนชมพูซากุระให้อ่านง่ายแล้วจะส่งเป็นไฟล์รูปไปยังอีเมลที่เชื่อมต่อผมครับแล้วคุยตอบโต้เขาแบบเป็นแบบลูกน้องที่สั่งงานเหมือนจาวิสไหมคุยเขาให้ส่งอีเมลให้แล้วก็ทำรูปภาพให้หน่อยไปช่วยรวมไฟล์ไปอ่านไฟล์ตรงนี้ให้หน่อยในโฟลเดอร์ให้หน่อยก็ถือเป็นยูสเคสหนึ่งที่คุณสามารถใช้งานเขาประจำวันได้คือถ้าเกิดคุณต่อ MCP Gmail ของคุณในตัวแอปอยู่แล้วเราก็สามารถใช้งานส่งอีเมลหรือว่าทำไปเปิดชีตไปเปิด Google Drive ตัวชีตเข้าไปสไลด์ต่างๆได้หมดเลยนะครับเรามีไฟล์แค่5 ไฟล์ให้เขาสรุปส่งอีเมลแล้วก็ทำแบบรูปภาพแบบน่าสนใจให้โทนซากุระแล้วเนี่ยเขากำลัง sending mail แล้วส่งเมลให้พร้อมเลยอินโฟกราฟิกโทนชมพูซากุระเรียบร้อยและส่งเป็นไลน์แนบไปยังอีเมลของคุณแล้วครับสุดยอดเก่งมากๆเลยโคเด็กส่งเมลมาแล้วครับอินโฟกราฟิกสุดยอดเฮ้ยเจ๋งอะมันแนบไฟล์มาให้2 เมกนั่นเนี่ยเราไม่ต้องพิมพ์บอกมันสักอย่างเลยนั่งคุยบางทีคุณก็นอนสั่งงานเขาทำทุกอย่างได้หมดเราขอเป็นงานเป็นการบ้างตัวอย่างเช่นผมมีร้านหมูกระทะ5 สาขามีสาขาสุขุมวิทรัชดาบางนาปิ่นเกล้าเชียงใหม่ลองให้เขาสรุปให้ผมหน่อยในฐานะที่เป็นผู้บริหารมีข้อมูลจากตัวระบบส่งมาให้หรือไปดึงเข้ามาหรือผมเป็นหัวหน้าเป็นแบบแมเนเจอร์นะคอยสรุปให้กับหัวหน้าต้องเอาไฟล์พวกนี้เอาไปรายงานไปพรีเซนต์มีโฟลเดอร์อยู่ในเดสก์ท็อปก็คือโฟลเดอร์ชื่อว่าหมูกระทะนะครับข้างในมันจะมีไฟล์อยู่ทั้งหมด5 ไฟล์เป็นยอดขายในแต่ละสาขาทั้ง5 สาขานี้ให้คุณสรุปสั้นๆมาหน่อยว่ามียอดขายเท่าไหร่บ้างในเดือนนี้ทราบเดี๋ยวฉันจะตรวจไฟล์ในโฟลเดอร์นั้นให้เลยครับกำลังตรวจไฟล์ทั้ง5 ไฟล์ในโฟลเดอร์หมูกระทะบนเดสก์ท็อปยอดครับเขาเองก็เนี่ยแคปหน้าจอไปบางทีหมูกระทะเขาอาจจะแบบไม่เข้าใจ MOOKATA ก็เลยแคปหน้าจอฉันเช็คของคุณทีละจุดนะครับเจอโฟลเดอร์ยอดขายแล้วครับมีไฟล์ของ5 สาขากำลังรวมยอดเดือนนี้ให้ครับ500,000แบบบางนา 520,000 บาทโอเคครับอยากให้คุณทำเป็นแบบแดชบอร์ดได้เลยครับ
เดี๋ยวผมร่างแดชบอร์ดสรุปให้ครับจะจัด ขอเป็นสรุปหน้าเดียวไฟล์ HTML ให้หน่อย รับทราบครับเดี๋ยวฉันจะทำเป็นหน้าเดียว HTML ให้นะ ด้านล่างเป็นการรับ ไม่ต้องบอกครับ ค่าใช้จ่าย ให้คุณทำมาเลยครับทำมาเลย รับทราบครับกำลังจัดทำให้นะครับ เราก็สามารถอินเตอร์รับมันได้ แล้วก็แทรกได้ แล้วก็บอกไม่ต้องพูดเยอะทำมาเลยประมาณนี้ การสรุปยอดรวมด้านบน Open นี่เฮ้ย สุดยอดครับ มีแบบเปรียบเทียบยอดขาย อันนี้กำไรนะ ยอดขายเท่าไหร่กำไรแสนเฮ้ย ยอดขายรวม2ล้าน6จะเป็นไป1.9 ล้านกำไร6แสนกำไรสุทธิ 24% ที่ผมให้ไปมันจะมีข้อมูลต่างๆ มีค่าแรงค่าน้ำค่าค่าเช่าเนี่ยฮะมันจะมีข้อมูลพวกนี้มันก็สามารถเอามาทำเป็นแดชบอร์ดเสนอผู้บริหารได้เลยสมมติว่าเข้ามาที่ CapCut แล้วผมจะ import .srt เข้าไปผมต้องไปกดตรงไหนครับ ขอเช็คตำแหน่งใน CapCut ให้อีกทีนะครับ วิธีคือไปที่เมนู Text ก่อน ไม่ใช่ Media Import ผมไปที่ text แล้วยังไงต่อครับ จากแถบเมนูด้านบนแล้วเลือก Add Caption แล้วกด Import File เพื่อเลือกไฟล์ .srt จากเครื่องครับ ผมไม่เห็นเมนูครับคุณลองดูให้ผมหน่อยได้ไหม ได้เลยขอเช็คจากหน้าจอให้เดี๋ยวฉันจะดูหน้าจอ CapCut ตรงนี้เพื่อหาชื่อเมนูที่ตรงกับเวอร์ชันของเห็นแล้วครับ แล้วเลือกไฟล์ .srt แต่ควรมีวิดีโออยู่ในไทม์ไลน์เพื่อให้ซับแสดงตัวคลิก โอเคครับเขาเองก็จะเป็นคนช่วยคุณได้ฮะคือบางอย่างเขาอาจจะซูมมาก่อนแล้วเขาไม่เห็นภาพแล้วแคปหน้าจอแล้วเขาเองก็จะบอกคุณว่าตรงนี้ปุ่มซ้ายปุ่มขวาเห็นไหมก็ถือว่าเป็นการช่วยทำงานได้ดีบ้างยิ่งเขาสามารถไปเปิดหน้าโครมได้ด้วยคุณสามารถควบคุมหน้าจอผมได้ไหมไปกดให้ผมหน่อย ได้เลยครับเดี๋ยวฉันควบคุมหน้าจอให้ครับ โอเคครับเห็นไหมฮะเขาสามารถควบคุมหน้าจอได้นะกดลงมาให้เราเลยคือเมื่อกี้เราก็ให้เขาทำงานหลากหลายใช่ไหมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันว้าวมากกว่านี้ก็คือว่าปกติเราใช้งานพิมพ์แชทสั่งงานเอเจนต์ถูกไหมครับให้เอเจนต์ตัวหนึ่งเนี่ยไปสั่งงานหรือไปเรียกใช้เอเจนต์อื่นๆมาช่วยงานได้ทีเนี้ยผมจะลองสั่งเขาว่าคุณสามารถเรียกใช้งานเอเจนต์อื่นๆมาช่วยงานคุณได้ไหมน่าสนใจไหมเดี๋ยวจะลองสั่ง Hermes ดูคุณสามารถเชื่อมต่อ Hermes ให้ผมได้ไหม ผมขอตรวจกัน ขอสั่งงาน Hermes ให้ผมหน่อย กำลังตรวจ Hermes ที่ติดในเครื่องอยู่ ทุกๆเช้า 10 โมงให้เขาส่งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ AI ให้ผมหน่อย Hermes จะส่งสรุปข่าวเองให้คุณทุกวันบน Telegram เรียบร้อยแล้วระบบ สุดยอดครับ มันสามารถเชื่อมต่อเอเจนต์หลังบ้านคุณได้ครับคุณสามารถสั่งงานเขาในมือถือ GPT มันจะมีตัวแอปที่เชื่อมต่อกับมือถือด้วย ข้อดีที่แตกต่างจากตัวเชื่อมต่อมือถือ Dispatch ตัว Claude ก็คือว่า Claude มันแค่เปิดได้สนทนาแค่เซสชันเดียวคุยอย่างเดียวครับแต่ถ้าเกิดคุณเชื่อมต่อด้วยตัวแอปคุณสามารถเห็นรายละเอียดต่างๆที่เป็นโฟลเดอร์ที่คุณทำงานอยู่ได้เลยพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณเปิดเครื่องไว้แล้วคุณเองก็กดเข้าไปตรงเนี้ยมันจะโผล่ในตัวแอปพลิเคชันคุณเหมือนกันเปรียบเลยสั่งงานได้ในทุกโปรเจกต์ที่คุณตั้งค่าไว้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ